สวัสดีครับผมสวัสดีด้วยพี่น้องเด้อตัวนี้เป็น Yamaha PSR รุ่น540เสียงพินดีมากเลยพี่น้องมาลองฟังเสียงพินขอตั้งสายพินก่อน